สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูตู้รถไฟตู้ขนส่งสินค้านะครับหลายๆมุมนะครับ ที่เราไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับได้หลายมุมสวยสไตล์วินเทจครับท่านใดที่สนใจเอาไปทำเป็นพวกร้านกาแฟร้านขายของนะครับหรือเป็นห้องพักก็สามารถทำได้นะครับขอบคุณมากครับ